มาตรการเตรียมความพร้อมดูแลนักท่องเที่ยวในฤดูกาลท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาตการมาตรการด้านความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวมีการจัดตั้งศูนย์บริการและบริการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวจัดเจ้าหน้าที่เข้ารับการฝึกอบรมซ้อมกู้ภัยฉุกเฉินร่วมกับหน่วยงานต่างๆอยู่เป็นประจำทุกๆปีเพื่อช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้ทันท่วงทีจัดทีมกู้ชีพกู้ภัยฉุกเฉินประจำอุทยานไว้สำหรับเตรียมความพร้อมกู้ชีพกู้ภัยจัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวมีอุปกรณ์ช่วยกู้ชีพและป้ายเตือนจุดเสี่ยงอันตรายจุดต่างๆมีการจัดเขตลงเล่นน้ำที่ไม่เป็นอันตรายโดยใช้ทุ่นกันแบ่งเขตมีการประสานงานกับสภ.ชาตการเมื่อพบเหตุไม่ปลอดภัยฉุกเฉินมาตรการด้านการบริการนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวมีเจ้าหน้าที่บริการจัดเก็บค่าบริการด่านค่าธรรมเนียมตลอดจัดเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกด้านจราจรบริเวณลานจอดรถการอำนวยความสะดวกในศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมีจุดบริการบ้านพักและการกางเต็นท์ไว้คอยอำนวยความสะดวกมีเจ้าหน้าที่ไว้บริการแนะนำข้อมูลข่าวสารและแหล่งท่องเที่ยวกับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติมีการจัดนิทรรศการแนะนำให้ข้อมูลข่าวสารบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมีป้ายสื่อความหมายและแผ่นพับแสดงแหล่งท่องเที่ยวและมีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายแก่นักท่องเที่ยวจัดตั้งจุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นและห้องปฐมพยาบาลไว้บริการนักท่องเที่ยวเมื่อเกิดอุบัติเหตุมาตรการด้านการให้บริการสิ่งอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวบ้านพักชาตการ101บ้านพึ่งผาบ้านพักชาตการ102บ้านพึ่งหลวงบ้านพักชาตการ103บ้านพึ่งหลวง1บ้านพักนักท่องเที่ยวจำนวน3หลังสถานที่สำหรับกางเต็นท์ทางอุทยานมีสถานที่กางเต็นท์และเต็นท์พร้อมเจ้าหน้าที่ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวห้องน้ำห้องสุขาที่สะอาดได้มาตรฐานจากกรมอนามัยและเพียงพอตามจุดต่างๆมีร้านค้าและร้านขายของที่ระลึกมีไว้บริการนักท่องเที่ยว3ร้านอาหารสะอาดปลอดภัยได้รับการตรวจประเมินจากกรมอนามัยอยู่เสมอโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากกรมอนามัยมีสัญญาณโทรศัพท์เครือข่ายที่ใช้งานได้ตามจุดโซนบริการและสัญญาณ Wi-Fi ไว้บริการที่สำนักงานแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจน้ำตกชาตการมีทั้งหมด7ชั้นน้ำตกนาจารมีทั้งหมด11ชั้นผาพึ่งร้อยรังบริเวณหน้าผาชั้นที่1ของน้ำตกชาตการผากระดานเลข
รอยเท้าสัตว์โบราณผาแดงยอดเขาช้างหลวงมอสฝูงผีเสื้อหนอนคูนลงดูดกินแร่ธาตุบริเวณลานจอดรถช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปีบ่อน้ำเจ้าแม่กวนอิมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถดื่มกินได้ดอกต้นไคล้ย้อยบานสะพรั่งบริเวณน้ำตกชั้นที่1พร้อมกับพันกล้วยไม้ป่าเช่นเอื้องแปลงสีฟันกระเรกระร่อนปากเป็ดเอื้องพึ่งและในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมของทุกปีจะเป็นช่วงฤดูวางไข่ของปลาธรรมชาติในอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาตการ